พาะพื้นทะเลขึ้นแหล่งกำเนิดของระบบนิเวศจุดเริ่มต้นของชีวิตจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมชุดลอยน้ำที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโครงการติดตั้งระบบต้นแบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดลอยน้ำทะเล Floating Solar on Sea เป็นโครงการโซล่าลอยน้ำทะเลรายแรกในประเทศไทยขนาดการติดตั้ง100กิโลวัตต์ด้วยการประสานพลังและความเชี่ยวชาญเกิดความร่วมมือของกลุ่มปตท.บริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือปตท.บริษัท PTT Tank Terminal จำกัดหรือ PTT Tank บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนหรือ GPSC บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC และบริษัทผลิตไฟฟ้าและพลังงานร่วมจำกัดหรือ CHPP ผนึกกำลังสร้างสรรค์นวัตกรรมผลิตไฟฟ้าเพื่ออนาคตFloating Solar นวัตกรรมทุ่นลอยน้ำสำหรับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ใช้เม็ด High Density Polyethylene InnoPlus HD 8002B ชนิดพิเศษของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน GC ที่ผสมผสานนวัตกรรมสารต้านการยึดเกาะและสะสมของเพลียงทะเลแข็งแรงทนต่อ UV ยาวนาน25ปีต่อยอดการริเริ่มนวัตกรรมของปตท.โดยนำความเชี่ยวชาญของ CHPP ด้านการออกแบบและผลิตคลื่นลอยน้ำที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานได้กว่า25ปีและมีการคำนวณระบบยึดโยงที่มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเช่นระดับความสูงของคลื่นความเร็วลมเพื่อให้การยึดโยงแผงและคลื่นลอยน้ำมีความแข็งแรงพร้อมตอบโจทย์พลังงานแสงอาทิตย์แบบครบวงจรทั้งในรูปแบบ Private PPA ลูกค้าลงทุนหรือ EPCด้วยเทคนิคต้นแบบจาก GPSC มาเสริมศักยภาพให้ CHPP ก้าวสู่การเป็นผู้นำธุรกิจ Floating Solar และเป็นผู้นำในการผลิตและจำหน่ายทุ่นลอยน้ำทั้งในน้ำจืดและน้ำทะเลนับเป็นการซินเนอร์จี้ที่นำเอา Innovation และศักยภาพในการทำธุรกิจใน Value Chain ของ Solar Floating มาผสานพลังเพื่อต่อยอดสู่เป้าหมายสำคัญด้านการประหยัดพลังงานไฟฟ้าPTT Tank ประหยัดค่าไฟฟ้ากว่า 9,700,000 บาทตลอดอายุโครงการ25ปีลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์906ตันตลอดอายุโครงการ25ปีนวัตกรรมผลิตไฟฟ้าส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดลดการใช้พลังงานไฟฟ้าจากฟอสซิลผนึกกำลังสร้างสรรค์นวัตกรรมโดยกลุ่มปตท.สร้างมูลค่าเพิ่มขับเคลื่อนธุรกิจและเศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืน PTT PTT Tank GPSC GC และ CHPP